โอ้ยหนาวมีหิมะตกพอดีเลยวันปีนี้มาเที่ยวครบรถเดินไม่ได้เป็นรูโอ้ยอยากโดดไปเลย1 2ไม่ไหวนะคะแม่งหนาวชิบหาย สะใจไหมสะใจดิถอดเสื้ออีกไหมถอดมาตั้งนานแล้วถ้าถอดเสื้ออีกตัวเหรอบอก